วัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชมพู่แฮนดี้คราฟนะคะคลิปนี้จะมาชวนถักเชือกร่มลายที่ถักง่ายๆแต่ลายออกมาสวยนะคะวันนี้จะเป็นตัวอย่างการถักตะกร้าเชือกร่มใบขนาดเล็กนะคะอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะใช้โครงตะกร้าซึ่งมัดเมคาเม่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวรายละเอียดวิธีการมัดจะใส่ไว้ให้ใต้คลิปด้านล่างวันนี้จะใช้เชือกร่มขนาด 2.0 มิลสีเหลืองดิ้นทองนะคะใช้เข็มทิวลิปสีทองเบอร์ 4ในการถักค่ะเริ่มต้นให้เราถักโซ่ขึ้นมายาวเลยนะคะนำไปวัดรอบกับตัวตะกร้าด้านล่างแบบนี้นะคะเมื่อถักโซ่ได้รอบตัวตะกร้าด้านล่างโดยวัดให้แน่นตึงแบบนี้นะคะจากนั้นนำมาไล่สายให้อยู่ในด้านที่ถูกต้องนำโซ่ที่ได้มาลดห่วงกับโซ่แรกเพื่อเชื่อมติดแถวให้เป็นวงกลมนะคะจากนั้นในแถวแรกให้ถักโซ่ขึ้นมา1ครั้งแล้วถักควักธรรมดาหรือถัก X วนไปจนครบ1รอบนะคะเมื่อถัก X วนมาจนครบ1รอบให้ลดห่วงกับหลักแรกเพื่อเชื่อมติดแถวนะคะแถวต่อไปให้ถักโซ่1ครั้งแล้วพลิกกลับมาอีกด้านนะคะเราจะถักลายโดยเริ่มต้นที่หลักแรกแทงเข็มผ่าน2เส้นแบบนี้นะคะแล้วดึงไหมขึ้นมาลอดห่วงเลยค่ะหลักต่อไปให้พันเข็มแทงเข็มผ่าน2เส้นเกี่ยวไหมมาเราจะได้ไหมบนเข็ม3เส้นนะคะให้ถักลอดทั้ง3เส้นเลยค่ะเราจะถักด้วยลายลดห่วงและลายทีหรือลายพอคอวนไปแบบนี้จนครบ1รอบเลยนะคะด้านที่หันเข้าหาตัวเราตอนนี้จะเป็นด้านในของลายหรือเป็นด้านในของตัวตะกร้านะคะ
ส่วนด้านนอกของลายจะหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะคะจะมีลักษณะคล้ายลายดอกจิกที่เคยสอนไปแล้วนะคะถักด้วยลายลดห่วงสลับกับลายพอคอแบบนี้วนไปจนครบ1 รอบเลยนะคะเมื่อถักลายวนมาจนครบ1 รอบแล้วให้เราลดห่วงกับหลักแรกโดยการแทงเข็มผ่าน2 เส้นแล้วดึงลดห่วงแบบนี้นะคะถักโซ่1 ครั้งแล้วพลิกกลับตอนนี้ด้านที่หันเข้าหาตัวเราจะเป็นด้านนอกของลายนะคะแถวนี้เราจะถักด้วยลายควักธรรมดาโดยการแทงเข็มผ่านเพียงแค่1 เส้นที่อยู่ด้านนอกตัวเรานะคะถักด้วยลายควักธรรมดาผ่าน1 เส้นวนไปแบบนี้จนครบรอบเลยนะคะลายนี้จะมีลักษณะคล้ายๆลายดอกจิกนะคะรูปแบบของการถักจะไม่ยากนะคะจะเป็นการถักด้วยลายควักธรรมดาสลับกับการถักลายทีสลับกับการลดห่วงเราก็จะได้ลายออกมาสวยงามอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะคะตรงแถวของการถักลายควักธรรมดาจะแบ่งสันของลายออกมาชัดเจนแล้วนะคะเมื่อถักวนมาจนครบ1 รอบแล้วนะคะก็ให้เราลดห่วงกับหลักแรกโดยการแทงเข็มผ่าน2 เส้นแบบนี้นะคะจากนั้นก็ให้เราพลิกกลับมาถักแถวของลายนะคะโดยการถักโซ่1 ครั้งถักลดห่วงโดยเริ่มต้นที่หลักแรกเลยนะคะหลักต่อไปให้ถักด้วยลายทีหรือพอคอค่ะเราจะถักด้วยลายลดห่วงสลับกับลายพอคอวนไปแบบนี้จนครบรอบนะคะและแถวต่อไปเราก็จะถักด้วยลายควักธรรมดาสลับกับการถักแถวของลายแบบนี้ถักขึ้นไปจนได้เท่ากับขนาดความสูงของตัวตะกร้าเลยนะคะ ตรงนี้ถักแถวของลายมาจนครบรอบแล้วนะคะก็เหมือนเดิมนะคะให้เราลดห่วงกับหลักแรกจากนั้นให้พลิกกลับมาถักแถ
วของลายควักธรรมดานะคะ โดยแถวของลายควักธรรมดาเราจะถักโดยการแทงเข็มผ่านเพียงแค่1เส้นที่อยู่ด้านนอกตัวเรานะคะ ก็จะได้2แถวของลายออกมาชัดเจนแล้วนะคะ นับได้ว่าเป็นลายที่ถักด้วยวิธีง่ายๆแต่มีความงดงามมีเสน่ห์ของตัวลายนะคะ เมื่อถักขึ้นมาได้ความสูงพอประมาณแล้ว ก็ให้นำไปลองสวมกับตัวโครงตะกร้านะคะ แถวสุดท้ายของการถักลายควรจะเป็นแถวของลายควักธรรมดานะคะ เมื่อความสูงพอดีกับตัวตะกร้าแล้ว หลักสุดท้ายก็ให้เราลดห่วงและตัดไหมได้เลยนะคะ เกี่ยวปลายไหมมาเก็บที่ด้านในของตัวลายนะคะ เพียงเท่านี้ก็สำเร็จแล้วนะคะ การถักตะกร้าเชือกร่มด้วยลายง่ายๆของเรานะคะ ส่วนรายละเอียดวิธีการขั้นตอนอื่น จะใส่ไว้ให้ใต้คลิปด้านล่างนะคะสำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากเพียงเท่านี้ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ